เมื่อราว 5,000 ปีก่อนบนดินแดนที่วันนี้คือสามเหลี่ยมปากแม่น้ำแยงซีเคยมีมหานครแห่งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าเวนิสแห่งยุคหินนครแห่งสายน้ำที่เต็มไปด้วยเครือข่ายของคลองคูน้ำและอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่ช่วยหล่อเลี้ยงนาข้าวและเปลี่ยนชุมชนเกษตรกรรมธรรมดาให้กลายเป็นเมืองขนาดใหญ่ที่รุ่งเรืองแต่แล้วเมืองที่เคยมีระบบจัดการน้ำเก่าแก่และยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกยุคหินใหม่กลับต้องล่มสลายลงอย่างฉับพลันด้วยพลังของธรรมชาติที่มนุษย์ไม่อาจควบคุมได้จนเหลียงจูค่อยๆเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นานกว่า 4,000 ปีก่อนที่ร่องรอยของมันจะถูกค้นพบอีกครั้งในปี 1936 และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกยูเนสโกในปี 2019 คลิปนี้อับดุลไททูบจะพาทุกคนย้อนรอยมรดกโลกเหลียงจูเมืองโบราณยุคหินใหม่ที่เคยพยายามเอาชนะธรรมชาติด้วยปัญญาแรงงานและระบบวิศวกรรมเพื่อค้นหาว่าเมืองที่ควบคุมน้ำได้ทั้งเมืองนั้นเหตุใดสุดท้ายจึงถูกน้ำกลืนหายไปจากโลกไปติดตามกันครับสมองของเรามีน้ำหนักเพียงแค่ประมาณ 2% ของร่างกายแต่กลับใช้พลังงานมากถึง 20% ต่อวันแสดงให้เห็นว่าสมองคืออวัยวะที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาการดูแลสมองจึงเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามClarity Omega 3 Norway Daily น้ำมันปลาบริสุทธิ์ระดับพรีเมียมที่คิดค้นสูตรและผลิตจากประเทศนอร์เวย์ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคุณภาพเพื่อการดูแลสมองของคุณศึกษารายละเอียดและสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-story หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับณแหล่งโบราณคดีเหลียงจู่บริเวณลุ่มแม่น้ำแยงซีตอนล่างเป็นที่ตั้งของเนินดินที่ชาวบ้านเคยมองว่าเป็นเพียงภูมิประเทศธรรมดาแต่ว่าภายหลังจากการสำรวจทางโบราณคดีค่อยๆเผยให้เห็นครับว่าสิ่งเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เนินธรรมชาติแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบจัดการน้ำโบราณขนาดมหึมาที่ไม่เคยมีใครคาดคิดว่าจะเกิดขึ้นในสังคมยุคหินใหม่ของจีนเมื่อกว่า 5,000 ปีก่อนหนึ่งในการค้นพบสำคัญคือเขื่อนกังกงหลิงซึ่งช่วยเปิดทางให้นักโบราณคดีพบกับความยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ใต้ผืนดินมานานหลายพันปีการสำรวจเริ่มขยายตัวด้วยเทคโนโลยีล้ำสมัยทั้งรีโมทเซนซิงภาพถ่ายดาวเทียมและระบบ GIS ภาพที่ปรากฏเผยให้เห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ว่าเนินดินและคันดินเหล่านี้ที่ชาวบ้านเห็นมาหลายชั่วอายุคนเชื่อมต่อกันเป็นระบบจัดการน้ำและควบคุมน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นก่อนยุคราชวงศ์จีนที่เราคุ้นเคยในประวัติศาสตร์จัดว่าเป็นระบบการจัดการน้ำที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกการค้นพบนี้เปลี่ยนความเข้าใจต่ออารยธรรมจีนยุคต้นอย่างลึกซึ้งเพราะมันบ่งชี้ว่าเหลียงจู่ไม่ใช่เพียงชุมชนเกษตรกรรมธรรมดาแต่เป็นสังคมที่มีลำดับชั้นมีศูนย์กลางอำนาจและสามารถระดมแรงงานจำนวนมากเพื่อสร้างงานวิศวกรรมระดับมหึมาได้แม้ยังไม่มีหลักฐานชัดเจนของระบบตัวอักษรและยังไม่เข้าสู่ยุคโลหะเต็มรูปแบบก็ตามและทำไมชาวเหลียงจู่จึงต้องสร้างระบบจัดการน้ำที่ใหญ่โตขึ้นมาที่นี่ย้อนกลับไปในช่วงเริ่มต้นพื้นที่ลุ่มน้ำแยงซีตอนล่างซึ่งเป็นที่ตั้งของเมืองเหลียงจู่ไม่ได้เป็นดินแดนที่เหมาะแก่การตั้งเมืองมาตั้งแต่แรกหากแต่เป็นพื้นที่ต่ำใกล้ระดับน้ำทะเลเต็มไปด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำหลากและสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาหลังยุคน้ำแข็งเมื่อระดับน้ำทะเลเริ่มคงที่และตะกอนจากแม่น้ำค่อยๆทับถมพื้นที่แห่งนี้จึงกลายเป็นดินดอนที่อุดมสมบูรณ์เหมาะต่อการทำนาข้าวแต่ความอุดมสมบูรณ์นั้นก็มาพร้อมกับความเสี่ยงเพราะมรสุมฤดูร้อนสามารถนำทั้งฝนที่จำเป็นต่อการเพาะปลูกและน้ำหลากที่อาจทำลายผลผลิตได้ในเวลาเดียวกันเพื่อรับมือกับธรรมชาติที่ไม่แน่นอนชาวเหลียงจู่จึงสร้างระบบจัดการน้ำขนาดมหึมาทั้งเขื่อนคันดินทางน้ำและพื้นที่กักเก็บน้ำทางตอนเหนือและตะวันตกเฉียงเหนือของเมืองโดยระบบนี้ทำหน้าที่เป็นทั้งระบบป้องกันน้ำท่วมในฤดูมรสุมและกักเก็บน้ำไว้ใช้ในยามแห้งแล้งงานวิศวกรรมนี้สร้างแนวกั้นน้ำขนาดใหญ่ที่ควบคุมพื้นที่โดยรอบเมืองในระดับราว100ตารางกิโลเมตรการควบคุมน้ำเช่นนี้ทำให้การทำนาข้าวขยายตัวอย่างมั่นคงและกลายเป็นฐานสำคัญที่หล่อเลี้ยงเมืองระบบจัดการน้ำและเกษตรกรรมของเมืองเหลียงจู่ประสบความสำเร็จอย่างไม่สงสัยหลักฐานสำคัญพบที่แหล่งโบราณคดีโมเจียวซานในรูปแบบของหลุมเก็บข้าวขนาดใหญ่ซึ่งยังคงเหลือร่องรอยข้าวจำนวนมหาศาลราว 10,000 ถึง 15,000 กิโลกรัมสะท้อนว่าเหลียงจู่ไม่ได้รุ่งเรืองเพราะโชคช่วยแต่เพราะมนุษย์สามารถเปลี่ยนพื้นที่ชุ่มน้ำที่เคยไร้เสถียรภาพให้กลายเป็นอาณาจักรเกษตรกรรมอันมั่งคั่ง
ด้วยแรงงานการจัดการและความเข้าใจเรื่องน้ำที่ล้ำหน้ากว่ายุคสมัยซึ่งทำให้เหลียงจู่เติบโตเป็นศูนย์กลางขนาดใหญ่ของโลกยุคหินใหม่คาดว่าในช่วงรุ่งเรืองเมืองแห่งนี้อาจรองรับประชากรราว 22,900 ถึง 34,350 คนวิศวกรชาวเหลียงจู่ไม่ได้สร้างเพียงเขื่อนกั้นน้ำแบบง่ายๆแต่พวกเขาออกแบบระบบโครงข่ายระบบจัดการน้ำขนาดใหญ่ที่แบ่งการควบคุมน้ำออกเป็น2ระดับเพื่อจัดการทั้งน้ำป่าน้ำหลากและน้ำสำหรับการเกษตรอย่างเป็นระบบเขื่อนแรกคือเขื่อนสูงหรือ High Dams ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อปิดช่องว่างระหว่างเนินเขาบริเวณตีนเขาเทียนมู่เขื่อนเหล่านี้ทำหน้าที่กักเก็บมวลน้ำป่าจำนวนมหาศาลไว้ในอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่มีความจุราว 14.89 ล้านลูกบาศก์เมตรประกอบไปด้วยเขื่อนย่อยสำคัญเช่นกังกงหลิงเหล่าหูหลิงโจจือฝานชิวอูและซืออูจากการวิเคราะห์อายุคาร์บอนพบว่าเขื่อนสูงเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อราว 5,200 ถึง 4,800 ปีก่อนและถือเป็นปราการด่านแรกของระบบควบคุมน้ำเหลียงจู่ต่อมาชาวเหลียงจู่ได้ขยายระบบด้วยการสร้างเขื่อนต่ำหรือ low dams บนพื้นที่ราบถัดลงมาเพื่อรับน้ำที่ระบายมาจากเขื่อนสูงอีกทอดหนึ่งโครงสร้างเหล่านี้ทำให้เกิดอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่แผ่กว้างขนานไปกับแนวเขาและมีศักยภาพกักเก็บน้ำรวมกันได้ถึงราว 50.72 ล้านลูกบาศก์เมตรสันเขื่อนยังถูกออกแบบให้กว้างพอสำหรับการสัญจรและขนส่งวัสดุโดยเฉพาะเขื่อนเหล่าหูหลิงซึ่งมีความยาวนับร้อยเมตรและสูงพอดีกับช่องเขาเพื่อปิดกั้นทางน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพเมื่อน้ำถูกควบคุมได้แล้วมันจะถูกระบายผ่านคลองที่ขุดเชื่อมต่อกันเป็นทอดๆเข้าสู่พื้นที่เกษตรกรรมและเมืองชั้นในทำให้เหลียงจู่มีลักษณะคล้ายกับเกาะที่ล้อมรอบด้วยคูน้ำขนาดใหญ่โดยมีระบบเขื่อนเป็นเหมือนกำแพงชั้นนอกคอยรักษาระดับน้ำให้มั่นคงตลอดปีหนึ่งสิ่งที่ทำให้นักโบราณคดีประหลาดใจมากที่สุดคือเทคนิคการก่อสร้างที่ล้ำหน้าเกินภาพจำของมนุษย์ยุคหินใหม่ชาวเหลียงจู่ใช้เทคนิคคล้ายถุงทรายในการสร้างเขื่อนโดยนำดินเหนียวสีเทาหรือสีเหลืองมาห่อด้วยใบหญ้าและมัดเป็นปมก่อนนำไปวางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆเพื่อสร้างตัวเขื่อนและเสริมความแข็งแรงให้กับตลิ่งคลองหลักฐานนี้ปรากฏชัดจากภาพตัดขวางของเขื่อนเหล่าหูหลิงที่ยังคงรักษารูปทรงของถุงดินเหล่านี้ไว้ได้แม้เวลาจะผ่านมากว่า 5,000 ปีและในตัวอย่างที่สมบูรณ์ที่สุดนักโบราณคดียังคงมองเห็นร่องรอยของปมมัดได้ด้วยตาเปล่านี่คือหลักฐานว่าชาวเหลียงจู่มีความเข้าใจเรื่องน้ำวัสดุและภูมิประเทศอย่างลึกซึ้งจนสามารถสร้างระบบจัดการน้ำที่ค้ำจุนเมืองทั้งเมืองได้ก่อนยุคราชวงศ์จีนโบราณจะเริ่มต้นขึ้นเสียอีกการค้นพบจากหลุมขุดค้นทางโบราณคดีเผยให้เห็นว่าวิถีชีวิตของชาวเหลียงจู่ผูกพันอย่างลึกซึ้งกับนาข้าวเพราะข้าวไม่ใช่เพียงอาหารประจำวันแต่คือฐานเศรษฐกิจสำคัญที่หล่อเลี้ยงประชากรจำนวนมากและทำให้ชุมชนแห่งนี้เติบโตขึ้นจนกลายเป็นศูนย์กลางขนาดใหญ่ของลุ่มน้ำยางซีตอนล่างทว่านอกจากความมั่นคงทางอาหารแล้วนักโบราณคดียังพบตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองโดยพบเครื่องหยกพิธีกรรมจำนวนมากในสุสานชนชั้นสูงรวมถึงขวานหยกที่อาจแสดงถึงอำนาจทางสังคมการปกครองและการแบ่งสถานะของประชากรความแตกต่างทางชนชั้นปรากฏชัดผ่านสุสานบางแห่งเต็มไปด้วยเครื่องหยกประณีตนับพันชิ้นขณะที่หลุมศพของคนทั่วไปกลับมีของติดตัวเพียงเล็กน้อยหรือแทบไม่มีเลยในสุสานระดับสูงบางแห่งยังพบหลักฐานของหยกที่ถูกเผาในบริบทพิธีกรรมซึ่งอาจจะเป็นการแสดงสถานะอำนาจและความเชื่อที่สงวนไว้สำหรับคนบางกลุ่มเท่านั้นนอกจากนี้ในสุสานขนาดใหญ่บางแห่งยังมีหลักฐานที่นักวิชาการบางส่วนตีความว่าอาจเกี่ยวข้องกับพิธีกรรมสังเวยมนุษย์หรือแรงงานใต้บังคับบัญชาหากการตีความนี้ถูกต้องมันยิ่งตอกย้ำว่าอำนาจของชนชั้นสูงเหลียงจู่อาจไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทรัพย์สินหรือพิธีกรรมเท่านั้นแต่ว่าขยายไปถึงการควบคุมชีวิตของผู้อื่นด้วยหลักฐานเหล่านี้กลายเป็นพยานเงียบที่บอกเล่าว่าเหลียงจู่ไม่ใช่เมืองเกษตรกรรมธรรมดาแต่ว่าเป็นเมืองที่มีลำดับชั้นชัดเจนมีอำนาจศูนย์กลางและมีความเหลื่อมล้ำลึกซึ้งกว่าที่เราเคยคาดคิดจากการสำรวจนักโบราณคดีพบชั้นตะกอนดินเหนียวและโคลนหนาทึบปกคลุมซากเมืองและผืนนาข้าวเดิมไว้แสดงถึงร่องรอยของมหาอุทกภัยครั้งใหญ่ในอดีตและยังพบหลักฐานสำคัญจากหินงอกในถ้ำทางตะวันออกเฉียงใต้ของจีนซึ่งเก็บสัญญาณภูมิอากาศโบราณไว้
นักวิจัยพบว่าในช่วงประมาณ 4,345 ถึง 4,324 ปีก่อนเกิดช่วงฝนตกหนักผิดปกติยาวนานหลายสิบปีและช่วงเวลานี้สอดคล้องกับการล่มสลายของวัฒนธรรมเหลียงจู่ราว 4,300 ปีก่อนนักวิชาการสันนิษฐานว่าภัยธรรมชาติครั้งใหญ่นี้อาจเกี่ยวข้องกับความผันผวนของสภาพภูมิอากาศเมื่อฝนมรสุมรุนแรงผิดปกติทำให้มวลน้ำจากแม่น้ำแยงซีและลำน้ำสาขาไหลหลากลงสู่พื้นที่ลุ่มต่ำขณะเดียวกันน้ำทะเลหนุนสูงจากพายุชายฝั่งก็อาจดันกลับเข้ามาสมทบจนพื้นที่ลุ่มต่ำของเมืองเหลียงจู่ต้องเผชิญกับน้ำปริมาณมหาศาลเกินกว่าจะควบคุมได้ระบบจัดการน้ำเองก็ไม่สามารถระบายน้ำออกได้ทันหนำซ้ำยังกลายเป็นโครงข่ายที่กักเก็บน้ำไว้รอบเมืองจนน้ำล้นเข้าท่วมบ้านเรือนพื้นที่อยู่อาศัยและนาข้าวซึ่งเป็นที่ตั้งแหล่งอาหารและฐานเศรษฐกิจสำคัญของชุมชนบีบบังคับให้ชาวบ้านจำต้องอพยพไปหาที่ตั้งถิ่นฐานแห่งใหม่จากเมืองที่เคยควบคุมน้ำได้อย่างชาญฉลาดธรรมชาติกลับพลิกสถานการณ์ให้น้ำกลายเป็นพลังทำลายล้างร่องรอยของมหานครเหลียงจู่ถูกทับถมด้วยชั้นตะกอนโคลนและการเวลาก่อนจะค่อยๆเลือนหายจากความทรงจำของผู้คนมานานกว่า 4,000 ปี